ทำการแกะเจ้า Nova 2i ออกมาแล้วนะครับก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกล้องครับผมสวัสดีครับผม NM Family ครับผมครับในคลิปนี้นะครับก็ได้ทำการตกลงกับลูกค้าท่านหนึ่งไว้นะครับว่าจะทำรีวิวแกะกล่องเครื่องที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับเป็นลูกค้าที่ติดต่อมาช่องทางติดตามมาจากYouTube นะครับแล้วก็ติดต่อมาทางช่องทางของ Facebook นะครับผมก็มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เสียนะครับก็ลูกค้าท่านนี้ก็ส่งมาซ่อมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าลูกค้าท่านนี้ส่งรุ่นอะไรมาซ่อมครับผมมาดูพร้อมกันเลยนะครับครับผมเรามาแกะกล่องกันเลยครับผมอันนี้ส่งมาจากกรุงเทพนะครับผมครับแกะนะครับผมเท่าที่ดูเบื้องต้นที่ลูกค้าส่งภาพมาให้ดูนะครับจะเป็นโทรศัพท์รุ่นอันนี้ห้อหัวเว่ยครับรุ่น Nova 2i นะครับผมโอเคมาทั้งกล่องเลยครับผมนี่นะครับกล่องเลยครับ Nova 2i นะครับเท่าที่ทราบอาการเบื้องต้นคือหน้าจอแตกนะครับผมนี่ครับนี่ครับผมส่งมาซ่อมอาการเปลี่ยนหน้าจอนะครับแล้วก็ทางลูกค้าแจ้งว่ามันมีอาการสวิตช์ใช้ไม่ได้นะครับนี่นะครับสวิตช์ปิดเปิดใช้ไม่ได้ครับเท่าที่ดูเบื้องต้นณตอนนี้นะครับแบตเตอรี่ของลูกค้าท่านนี้น่าจะบวมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวต้องทำการแกะออกมาดูภายในนะครับแกะกันดูเลยดีกว่าสำหรับ Nova 2i นะครับจะมีสกรูที่บริเวณก้นชาร์จ2ตัวนะครับเราต้องเอาออกนะครับผมอาการนี้น่าจะแบตเตอรี่บวมแน่นอนนะฮะเท่าที่สังเกตนะครับน่าจะใช่ครับผมแบตเตอรี่บวมด้วยหน้าจอแตกด้วยนะฮะเดี๋ยวอาการอื่นๆผมได้ตกลงกับลูกค้าท่านนี้ไว้ว่าเดี๋ยวเช็คให้เป็นราคาเหมารวมๆนะฮะก็เสนอราคาไปของผมไม่ผิดแพงอะไรเลยนะครับผมลูกค้าก็ติดปัญหาสามารถทักสอบถามได้เลยนะครับในช่องทาง Facebook ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Facebook นี่คือจะค่อนข้างที่จะทันทีนะครับเพราะว่าอยู่หน้าคอมตลอดนะครับตัวนี้แบตบวมจริงๆครับแบตเตอรี่บวมจริงๆครับตัวนี้แกะค่อนข้างยากทีเดียวเพราะแบตเตอรี่มันดันออกนะครับโอเคโอ้โหปักเลยแน่นอนครับแบตเตอรี่บวมแน่นอนนะครับลูกค้าท่านนี้แจ้งไว้ว่าที่จำได้นะครับมีหน้าจอแตกนะครับสวิตช์แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถาดซิมไม่สามารถเอาออกได้นะครับโอเคไม่เป็นไรครับโอเคแบตเตอรี่บวมแน่นอนครับตัวนี้บวมมากๆเลยสาเหตุที่ถาดซิมออกไม่ได้นะครับเนื่องจากบอดี้ของตัวนี้นะครับถูกแบตเตอรี่ฝาหลังถูกแบตเตอรี่ดันขึ้นนะครับก็เลยลักษณะบิดอยู่ข้างในนะครับทีนี้เดี๋ยวต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับในการแกะมันออกมานะครับผมหลังจากที่ทำการแกะเจ้า Nova 2i ออกมาแล้วนะครับก็จะได้สภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกล้องครับผมค่อนข้างที่จะประมาณนึงนะครับแต่ไม่ถือว่าสาหัสนะครับผมถาดซิมที่ออกไม่ได้นะครับตอนนี้ออกได้แล้วนะครับจะติดเรื่องของสภาพบอดี้ที่เสียรูปไปนะครับตอนนี้เอาถาดซิมของลูกค้าออกมาได้แล้วนะฮะมีซิมติดมาด้วยนะครับกับ Memory Card แล้วก็ที่เจอลำดับถัดไปก็คือจุดสัมผัสของเสาสัญญาณนะครับหลุดออกมาทั้งหมด2ตัวนะครับ
2ตัวด้วยกันนะครับอันนี้เดี๋ยวจะทำการบัตรกีกลับเข้าไปนะครับเท่าที่สังเกตตัวนี้นะครับที่เสียหายหลักๆแล้วก็น่าจะมีเรื่องของหน้าจอและแบตเตอรี่นะครับส่วนอื่นๆไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมเห็นไหมครับแบตเตอรี่บวมมากนะฮะบวมทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนจอใหม่ให้ลูกค้านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับว่าสภาพโดยรวมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันครับครับผมเราก็จะเอาแบตเตอรี่ที่บวมออกก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับแบตเตอรี่ก้อนใหม่ครับผมนี่นะฮะเป็นงานมอกนะครับผมยี่ห้อ Future นะครับเพราะว่า2i นะครับตรงรุ่นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขอใช้เวลาสักครู่นึงนะครับผมแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับต่อไปก็จะเอาหน้าจอที่แตกออกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการช่วยในการลอกจอนะครับคือเป็นแท่นความร้อนนะครับแท่นความร้อนแบบนี้นะครับผมดูนะครับนี่นะครับจะใช้แท่นความร้อนตัวนี้นะครับในการวอร์มเอาหน้าจอออกนะครับผมนี่ใช้เวลาสักครู่นึงนะครับผมครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมตอนนี้ก็ถอดหน้าจอออกมาจากตัวเคสกลางหรือตัวเฟรมแล้วนะครับผมเป็นหน้าจอที่แตกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเทสหน้าจออันใหม่นะครับกับตัวเมนบอร์ดตัวนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่เราสั่งมานะครับผมโอเคผมขออนุญาตที่ใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเทสจอกันนะครับผมดูแบตตอนนี้บวมมากครับบวมทีเดียวครับเวลาบวมมันจะเป็นแบบนี้หน้าจอใหม่หน้าจอใหม่นี่นะครับเป็นหน้าจอของรุ่นหัวเว่ย Nova 2i นะครับผมโอเคผมจะทดสอบจอก่อนที่จะประกอบเข้าไปจริงนะครับหน้าจอเราสามารถทดสอบได้โดยที่ยังไม่ต้องใส่จอเข้าไปก็ทำได้นะครับผมเพราะว่าร้านอะไหล่บางร้านเนี่ยครับถ้าแกะแล้วติดกาวแล้วก็ไม่สามารถเคลมได้นะครับไม่พอมีที่จอมีปัญหานะครับแบตเตอรี่ใส่เข้าไปครับนี้เราก็มาเปิดเครื่องดูโลโก้หัวเว่ยมาแล้วครับการแสดงผลยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับลองดูรอให้โลโก้ขึ้นแล้วก็เข้าสู่เมนูได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นหัวเว่ย Nova 2i ที่หน้าจอแตกและแบตเตอรี่บวมนะครับผมท่านที่ดูลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจส่งงานมาซ่อมก็สามารถติดต่อได้ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคมีติดรหัสนะครับผมไม่เป็นไรครับผมจะลองจิ้มเมนูอื่นๆไปดูนะครับว่าหน้าจอเราใช้งานได้แล้วนะครับโอเคครับผมในสัดส่วนอื่นๆเท่าที่ดูตรวจสอบดูนะครับชุดเมนบอร์ดหรือตัวโครงจอนะครับก็ไม่มีความเสียหายอะไรมากนะครับคาดว่าตัวนี้ประกอบกับเข้าไปจะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับผมใช้งานได้เลยนะครับผม
ลูกค้าก็ส่งมาให้ทำเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังจากที่ทดสอบทุกอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำการประกอบกับแล้วก็ส่งคืนลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับผมครับผมสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับผมก็รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมครับจะได้ทำคลิปตัวอื่นให้ชมกันอีกนะครับผมหรือลูกค้าจะส่งมาซ่อมก็อย่าลืมนะครับช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ